วันนี้เนี่ยทั้งวันเนี่ยดูเหมือนว่าข่าวที่คนให้ความสนใจมากที่สุดเนี่ยเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับสสจังหวัดราชบุรีของพรรคพลังประชารัฐนะครับนางสาวปริณา ไกรคุปโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับคดีพื้นที่บุกรุกที่ดินสปก. 1,700 ไร่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สื่อมวลชนเนี่ยพยายามซักถามในเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ได้มีการประชุมพิเศษนะครับที่รัฐสภาพอมีโอกาสที่นางสาวปริณาเนี่ยออกมาแถลงข่าวเนี่ยสื่อมวลชนพอเจอหน้าก็พยายามที่จะซักถามในเรื่องนี้แต่ว่าดูเหมือนว่าการสอบถามในเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้คำตอบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศที่รัฐสภากันครับมันตลกมากเลยว่ะที่ถูกเข้าถึงกันนี้เราจะเป็นการได้ยินในของเราหรือเปล่าไม่ได้ยินเลยค่ะได้ยินเลยค่ะพูดออกมาพูดใส่ไมค์เลยค่ะพูดออกไมค์เลยค่ะรบกวนพูดออกไมค์ด้วยรบกวนพูดออกไมค์ค่ะเรื่องอื่นกล้าเรื่องนี้ก็ต้องกล้าด้วยครับพูดออกไมค์เลยไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยินครับก็เป็นว่าเรื่องทุกเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนนะครับไม่ว่าเรื่องที่ศิลาคะขอมาค่ะคือสรุปเรื่องที่ดินของคุณปรินาเนี่ยเจ้าตัวจะไปเองไหมคะในสัปดาห์หน้าที่เราพูดกันวันนี้เรื่องการที่ออกมาอยู่กันนะคะทำในลักษณะไหนคะ MOU ยังไงอะคะทุกคนก็น่าจะถึงกันอยู่นะคะก็คืออย่างนี้ครับที่ศิลาขอความผิดว่าเคยจะขอยังไงแล้วในการชี้แจงหรือว่าเรื่องการก็ขอความเห็นใจนะคะดิฉันทำ MOU ไว้แล้วที่สอบถามเพื่อนจริงแล้วครับคืออันนี้นะครับก็คืออย่างนี้ครับในเมื่อคุณปรินาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรครับนะครับมันกลายเป็นว่าพอเรื่องของพรรคก็คือเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะนั่นอยู่แล้วนะครับคือมันกลายเป็นว่าเรื่องพรรคฝ่ายค้านคุณไปโจมตีเขาแต่เรื่องตัวคุณเองเนี่ยคุณไม่สามารถตอบคำถามได้อะยังทำ MOU ยังไงอะคะก็ถามเพื่อนๆดูสิคะเพื่อนมีคนทราบก็ยังไม่รู้อ๋อไม่เป็นมันเป็นความลับว่าจะทำยังไงนะครับขอปิดไว้ก่อนนะครับนะโอเคนะแล้วคาดว่าจะมีความชัดเจนได้เมื่อไหร่รอจะทำนะถึงเวลานะครับครับโอเคครับคือชาวบ้านในกรณีเดียวกันกับคุณเอ๋เนี่ยชาวบ้านติดคุกแต่ของคุณเอ๋มีเพนเอ็มอยู่ได้ไม่คืออย่างนี้ครับคดีนี้ยังไม่ถึงไหนนะครับให้ปกปิดไว้ก่อนเป็นความลับก็ถึงเวลาก็จะรู้เองครับยังไงครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องโอเคนะก็ส่วนอื่นก็ถ้าใครมีเรื่องมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่รัฐสภานะครับคือวันนี้เนี่ยสส2 คนนะครับของพรรคพลังประชารัฐคือนางสาวปริณา ไกรคุปและนายศิระ เจนจาคะเนี่ยเขาก็มาแถลงซึ่งความจริงตอนที่2 คนนี้มาแถลงเนี่ยตั้งใจจะแถลงเรื่องอื่นแต่ว่าแน่นอนผู้สื่อข่าวที่รัฐสภานะครับก็ต้องทำหน้าที่ของสื่อมวลชนก็พยายามสอบถามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดี 1,700 ไร่นะครับพื้นที่สปก.ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่นะครับปรากฏว่าอย่างที่เห็นในภาพหลังจากที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยเริ่มต้นถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน 1,700 ไร่เนี่ยคุณปริณาเนี่ยก็เดินออกมาเลยเนี่ยนะครับคุณศิระเนี่ยก็ขึ้นมาตอบคำถามช่วยแทนนะครับแล้วก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้นะครับอย่างที่เห็นในบรรยากาศในภาพตอนนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวไปย้อนเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับจุดเริ่มต้นของคดีนี้ต้องบอกว่าคุณปริณาเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นจากการที่ไปโจมตีคุณสมพร จึงรุ่งเรืองกิจนะครับคุณแม่ของนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะครับโดยบอกว่าคุณสมพรเนี่ยซื้อที่ดินแถวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีต่อจากโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับโดยซื้อมาตั้งแต่ปี 2534 ประมาณ 3,000 ไร่ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยมีบางส่วนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เสียพบท.5 ด้วยนะครับพบท.5 เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวที่บ่งชี้นะครับว่าอาจจะเป็นที่ดินที่เป็นที่ดินที่ตั้งใจเอาไปให้กับประชาชนนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยในทางแอคชั่นเนี่ยคุณปริณาก็ได้นำชาวบ้านไปร้องศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยเรียกที่ดินบางส่วนคืนให้กับคุณสมพรให้หน่อยให้เหตุผลนะครับว่าเป็นที่ดินพบท.ไม่น่าจะซื้อขายกันได้
แล้วก็เหตุผลที่ 2 ก็คือเป็นป่าชุมชนขอให้เรียกคืนนะครับเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายคุณสมพรก็ออกมายืนยันนะครับแล้วก็บอกว่าขอคืนที่500 ไร่ให้กับรัฐไปอันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นจุดชนวนให้กรณีของเรื่องของที่ดินเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในบทสนทนาทันทีเพราะว่าคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสวและเป็นอดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกนะครับบอกว่าคุณปรินาเนี่ยถือครองที่ดินอยู่ 1,706 ไร่แล้วก็อาจจะอยู่ในเขตป่าด้วยและบอกว่าวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนเนี่ยจะส่งหนังสือทาง EMS ไปให้กับปปชทำการตรวจสอบต่อไปปัญหาคือไม่ได้แจ้งมาว่าได้มาอย่างไรนะครับอันนี้เป็นคำที่คุณเรืองไกรบอกเอาไว้ต่อมาวันที่ 11 นะครับนางสาวปรินาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยอินไซต์ไทยแลนด์บอกว่าได้รับที่ดินดังกล่าวมานานแล้วเป็นที่ดินของรัฐบาลกรมป่าไม้เนี่ยอนุญาตให้เข้าไปทำกินได้โดยเสียภาษีดอกหญ้าหรือว่าพบท5มาแล้ว10 ปีเสียทุกครั้งแล้วก็ทำอย่างถูกต้องที่ดินตรงนี้เนี่ยทำมาหลายอย่างนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเลี้ยงไก่ปลูกพืชเลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงวัวมาก่อนทีนี้พอมันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาเนี่ยคนที่มีอยู่ในตำแหน่งแล้วก็มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับกรณีเกี่ยวกับที่ดินโดยตรงอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในกรณีนี้นะครับโดยบอกว่าในบัญชีทรัพย์สินที่นางสาวปรินาได้ชี้แจงต่อปปชเนี่ยกำหนดเป็นเพียงพื้นที่พบท5มีจำนวนหลายแปลงตามที่เป็นข่าวในแต่ละพื้นที่นั้นไม่ได้มีการบอกพิกัดว่าแปลงที่เป็นข่าวนั้นอยู่ตรงไหนนะครับต่างจากที่มีโฉนดเพราะจะกำหนดไปเลยว่าพิกัดอยู่ตรงไหนบ้างจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้เนี่ยทางกรมป่าไม้และสปก.ก็ได้มีการประชุมหารือกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะคณะกรรมการในระดับจังหวัดเนี่ยตั้งใจที่จะทำงานนะครับเพื่อชี้ไปว่าที่แต่ละแปลงที่นางสาวปรินาถือครองอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเพราะว่าในเอกสารณวันนี้เรายังไม่รู้เป๊ะๆว่าพื้นที่อยู่ตรงไหนทั้ง 1,700 กว่าไร่ก็ต้องมีการทำการรังวัดและพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีการรังวัดและไม่มีพิกัดชัดเจนนะครับอันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณวราวุฒิในวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับต่อมาร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยก็บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ข้อมูลที่ได้จากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือว่าสปก.นะครับบอกว่าที่ดินของนางสาวปรินาเนี่ยทับซ้อนระหว่างที่ดินป่าสงวนแห่งชาติและเขตปฏิรูปที่ดินก็มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในหุบเขากลางป่ามีการออกเขตสปก.ได้อย่างไรตอนนี้เนี่ยได้สั่งการให้กรมป่าไม้และสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดราชบุรีเนี่ยเข้าไปตรวจสอบรังวัดในที่ดินแนวเขตระหว่างสปก.กับที่ป่าสงวนแห่งชาติอีก1 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นเสียงฟีดแบ็กที่ตามมานะครับจากรัฐมนตรีทั้ง2 คนวันรุ่งขึ้นนะครับวันที่ 20 กรมป่าไม้เนี่ยก็ได้มีการแต่งตั้งคุณธวัชชัย ลัดกรูดผู้ตรวจราชการป่าไม้ประสานกับรองเลขาธิการสปก.เพื่อที่จะดูแลคดีเรื่องของที่ดินของนางสาวปรินานะครับซึ่งจากกรณีนี้เนี่ยก็มีแหล่งข่าวนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Daily News บอกนะครับว่ากรมป่าไม้เนี่ยคาดว่าในบริเวณฟาร์มเลี้ยงไก่เขาสนที่มีโรงเลี้ยงไก่1 โรงอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ 10-30 ไร่ซึ่งหากมีการบุกรุกจริงเนี่ยก็จะผิดกฎหมายอาญามาตรา 25 นะครับพระราชบัญญัติป่าสงวนอันนี้เป็นกรณีที่ของคุณปรินาแล้ววันที่ 21 ครับคุณดำรงพิเดช สสพรรครักผืนป่าประเทศไทยก็ให้สัมภาษณ์นะครับคุณดำรงเนี่ยต้องบอกว่าก็ทำงานเกี่ยวกับป่าไม้มาตลอดนะครับมีจุดยืนเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมคุณดำรงบอกนะครับว่ากรมป่าไม้เนี่ยต้องเร่งดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ 1,706 ไร่ของนางสาวปรินาเนื่องจากว่านางสาวปรินาเนี่ยแจ้งครอบครองพื้นที่พบท5ต่อปปชประมาณ170 รายการดังนั้นถ้ามีการแจ้งความจริงก็ต้องแจ้งเป็นรายกระทงถ้าเกิดว่ามันมีทั้งหมด170 รายการเนี่ยก็อาจจะมีถึง170 กระทงซึ่งถ้าไปคำนวณตามคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย170 กระทงเนี่ยอาจจะนับได้300ถึง 2,000 ปีเลยนะครับโทษจำคุกรวมกันคุณดำรงพิเดชเนี่ยระบุนะครับว่าถ้าตรวจสอบแล้วครอบครองมาก่อนปี 2554 ซึ่งเป็นปีที่มีการประกาศเขตสปก.เนี่ยก็แปลว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญอันนี้อ้างอิงตามที่คุณดำรงบอกนะครับว่าคือสปก.เนี่ยคุณถิงที่ผ่านมาเขาจะมีการแจกให้กับประชาชนนะครับให้ไปทำกินได้นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ต้องการพื้นที่ทำกินในการทำการเกษตรแต่ว่าก็จะมีการทยอยให้มานานหลายปีแล้วนะครับ10-20 ปีคุณดำรงเนี่ยบอกว่าพื้นที่บริเวณที่เกี่ยวข้องกับคุณปรินาเนี่ยน่าจะเป็นชุดที่แจกเมื่อปี 2554 ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่สำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณปรินาไปให้สัมภาษณ์
กับสื่อที่หนึ่งนะครับคุณปรินาบอกว่าพื้นที่ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยก็ใช้มานานกว่า 10 ปีแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าปีนี้เนี่ย2562เอาแค่ถ้าเกิดย้อนหลังไป10 ปีเนี่ยก็ได้เป็นปี 2552 ค่ะ แปลว่ามันก่อนที่จะมีการแจกพื้นที่บริเวณที่ใกล้เคียงกับที่พื้นที่ที่คุณปรินาเขาเป็นคดีความอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับต่อมานะครับคุณผู้ชมวันที่ 22 อธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยได้ยืนยันว่าจะลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดิน 1,700 ไร่ของคุณปรินาที่อำเภอจอมบึงที่จังหวัดราชบุรีในวันที่ 24 มีนานี้อย่างขออภัย 24 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยอธิบดีกรมป่าไม้คุณอัธพรขออภัยครับคุณอัธพลเจริญชันษาก็เปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบที่ดินฟาร์มไก่ของนางสาวปรินานะครับโดยบอกว่าในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเนี่ยในการตรวจสอบคณะทำงานของกรมป่าไม้จะประสานกับคณะทำงานของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือว่าสปก.เบื้องต้นสปก.เนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่จะประสานกับคุณปรินาซึ่งเป็นผู้ครอบครองที่ดินนำชี้แนวเขตนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าจะมาหรือไม่ซึ่งเป็นสิทธิ์ของนางสาวปรินาเพราะว่ารัฐเนี่ยไม่มีอำนาจบังคับแต่ว่ายืนยันนะครับว่าทางกรมป่าไม้และสปก.เนี่ยจะลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนนะครับและกำหนดหลังจากนี้นะครับวันที่ 24 พฤศจิกายนกรมป่าไม้เนี่ยจะเข้าตรวจสอบพื้นที่และต่อไปนะครับวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับปปชเนี่ยจะส่งทีมงานลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินโดยนัดให้นางสาวปรินาเนี่ยมาด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีที่ดินของนางสาวปรินานะครับคุณผู้ชมอาจจะงงวันนี้ข่าวที่บรรยากาศที่รัฐสภาที่เกี่ยวข้องกับคุณปรินาเนี่ยถูกแชร์เยอะที่สุด ค่ะ อาจจะงงว่าเรื่องราวก่อนในนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเอาเดี๋ยวไปดูคลิปที่กลายเป็นกระแสกลับมาให้ความสนใจของคุณปรินาที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน 1,700 ไร่อีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นคลิปบรรยากาศที่รัฐสภาวันนี้ครับ การหน้าทางเจ้าหน้าที่เป็นไปลงรังวัดพื้นที่ของกลุ่มพนักงานเรื่องนี้เราจะเข้าไปร่วมด้วย วันนี้ดิฉันทำเป็นโอนแบบ แต่ว่าสังคมเขาก็ต้องการรับทราบเหมือนกันว่าในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเนี้ยเราจะเป็นการใช้สิทธิ์ของเราหรือเปล่า ไม่ได้ยินเลยค่ะ ได้ยินเลยค่ะพูดออกมาพูดออกมาพูดใส่ไมค์เลยค่ะ พูดออกไปเลยค่ะ รบกวนพูดออกไมค์ด้วย รบกวนพูดออกไมค์ค่ะ เรื่องอื่นกล้าเรื่องนี้ก็ต้องกล้าด้วยครับพูดออกมาเลย ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินครับ อ้าว อ๋อก็เป็นว่าเรื่องทุกเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนนะครับ ไม่ว่าเรื่อง ที่ศิลาคะขอก่อนค่ะคือสรุปเรื่องที่ดินของคุณปรินาเนี่ยเจ้าตัวจะไปเองไหมคะในสัปดาห์หน้าที่เจ้าหน้าที่จะวางไว้ เรื่องทำ MOU กันนะคะ ทำในลักษณะไหนคะ MOU ยังไงอะคะ อยู่เวลาทุกคนก็น่าจะทำกันอยู่นะคะ ก็คืออย่างนี้ครับ ที่ศิลาขอก่อนค่ะขอก่อนผิดว่าเป็นลักษณะขอยังไงแล้วในการชี้แจงหรือว่า ดิ เรื่อง ฉัน นี้ ก็ เรา ขอ ขอความ ม คาวเห็ เห็ น น ใจ ใจ นะคะดิฉันทำ MOU ไว้แล้วที่สอบถามเพื่อนๆ จริงๆแล้วครับคืออันนี้นะครับก็คืออย่างนี้ครับในเมื่อคุณปรินาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรครับนะครับ คือ นะ มั ครั น บ กลายเป็นว่าพอเรื่องของพรรคฝ่าย ก็ ค้าน ก็คือเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็พร้อมที่จะนั่นอยู่แล้วนะครับ คือมันกลายเป็นว่าเรื่องพรรคฝ่ายค้านคุณไปโจมตีเขาแต่ว่าเรื่องตัวคุณเองเนี่ยคุณไม่สามารถตอบคำถามได้อะค่ะ ดิฉันทำ MOU ไว้แล้ว ทำ MOU ยังไงอะคะ ก็ถามเพื่อนๆดูสิคะดิฉัน เพื่อนๆมีใครทราบไหมคะ อ๋อไม่คือมันเป็นความลับความลับว่าจะทำยังไงนะครับขอปิดไว้ก่อนนะครับ ดิฉันขอความเห็นใจก่อนนะคะดิฉันขอความเห็นใจ นะโอเคนะ แล้วคาดว่าจะมีความชัดเจนได้เมื่อไหร่ รอจะทำ นะถึงเวลานะครับครับโอเคครับ คือชาวบ้านในกรณีเดียวกันกับคุณเอ๋เนี่ยชาวบ้านติดคุกแต่ของคุณเอ๋มีเป็นเอกคนอยู่ได้ ไม่คืออย่างนี้ครับคดีนี้ยังไม่ถึงไหนนะครับ ให้ปกปิดไว้ก่อน เป็นความลับก็ถึงเวลาก็จะรู้เอง นับ ครับ ยังไงครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้อง โอเคโอเคนะก็ส่วนอื่นก็ถ้าใครมีเรื่องมานะครับ เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่ถ้าดูในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่นักข่าวที่รัฐสภาวันนี้เนี่ยพยายามสอบถามคุณปรินาคำตอบที่คุณปรินาให้ก็คือว่าทำ MOU กับนักข่าวไว้แล้ว ค่ะ MOU ที่ว่าเนี่ยมันก็มีเอกสารชิ้นหนึ่งนะครับที่คุณปรินาเนี่ยส่งให้กับนักข่าว โดยกำกับเอาไว้นะครับบอกว่าวันที่ 22 พฤศจิกายนเรื่องคำชี้แจงต่อสื่อมวลชน กรณีการให้สัมภาษณ์เรื่องปัญหาที่ดินสปก.โ
โดยเป็นจดหมายที่ส่งให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับอันนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็น MOU ที่คุณปรินาพูดถึงเนื้อหาในจดหมายฉบับนี้นะครับก็บอกว่าดิฉันขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์ในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่ดินเนื่องจากว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยอยู่ในกระบวนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและการตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยสปก.ไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ดิฉันทราบหากมีเจ้าหน้าที่เข้ามาในที่ดินดังกล่าวแต่ว่าโดยส่วนตัวในดิฉันยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างในการตรวจสอบจึงกราบขออภัยและขอความเห็นใจด้วยค่ะอีกทั้งขอแจ้งให้พี่ๆทราบนะครับว่าดิฉันไม่มี Facebook ไม่มีเพจมาประมาณ1 เดือนเศษๆแล้วเนื่องจากว่าเฟซปลิวจึงขอให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยไม่นำเฟซปลอมมานำเสนอในข่าวจึงขอความเห็นใจในเรื่องนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อนางสาวปารีนาไกรคุปอันนี้ก็เป็น MOU นะครับที่คุณปรินาอ้างซึ่ง MOU เนี่ยในความหมายโดยทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นเอกสารที่เอาไว้เวลาเซ็นสัญญาทำธุรกรรมอะไรเนี่ยแปลว่า2 ฝ่ายเนี่ยเขาจะต้องเซ็นร่วมกันเพื่อตกลงว่าต่อไปนี้ก็จะทำตามขั้นตอนแบบนั้นแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่คุณปรินาเนี่ยส่งมาให้กับนักข่าวแล้วก็นำมาสู่คลิปที่เป็นคลิปที่มีคนแชร์มากที่สุดนะครับเป็นข่าวการเมืองที่คนให้ความสนใจมากที่สุดวันนี้ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไปนะครับคอมเมนต์ส่วนมากก็ชื่นชมผู้สื่อข่าวบอกว่ากล้าถามนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาที่วันนี้เนี่ยอยู่ที่รัฐสภาด้วยนี่นะครับก็เป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับคุณปรินาครับ